สวัสดีครับร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้เราจะมาทำการแกะโน้ตบุ๊กเก่านะครับอาการร้อนแล้วดับเขาเรียกเป็นโรคประจำของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เลยนะครับมันอายุมากแล้วประมาณ10 กว่าปีนะครับพวก Aspire 4736Z เนี่ยมันก็อายุมากแล้วดูบอดี้ก็จะประมาณนี้ครับยุคเข้ามาใกล้ๆ อันนี้ก็อันนี้เนื่องจากว่าอาการของเขาคือร้อนดับเนี่ยเราก็ทำการมาแก้ไขดูซิเดี๋ยวเราทำการเปิดเลยนะครับค่อนข้างจะรื้อยากนิดนึงนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เปิดยากรื้อยากนะครับก็ใช้เวลาในการเปิดสักนิดหนึ่ง
เอาละครับสำหรับ Acer Aspire 4736 นะครับปัญหาเครื่องดับนะครับเกิดจากความร้อนแล้วก็ฝุ่นที่ไปอุดพัดลมระบายความร้อนด้านในนะครับแล้วก็ซิงค์ซิลิโคนซิงค์ CPU ด้วยซิลิโคนแห้งนะครับเราก็จัดการใส่ซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับก็เปิดขึ้นมาได้สักพักแล้วก็ไม่ดับแล้วนะครับปัญหาเรื่องความร้อนแล้วก็ดับนั้นจบไปแล้วนะครับกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Acer รุ่น12 ปีนะครับ wow. Acer รุ่นดึกนะฮะโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางเพจช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ